วัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับหนุ่มนานชาแนลนะครับวันนี้นี่ตกกุ้งวันนี้ก็เป็นการเอาชีวิตรอดช่วงโควิดหลังบ้านเป็นแม่น้ำปิงนะหาอะไรกินได้ก็ต้องหากินไปนะครับนี่วันนี้วัตถุดิบเราตกมาจากแม่น้ำสดๆเลยมีกุ้งไม่น่าเชื่อว่าแม่น้ำปิงนี่อุดมสมบูรณ์อยู่เลยนะฮะดูดิตกได้ปูม้านี่อะไรโอ้โหปลานี่นั่งตกตั้งแต่เช้านะได้มานี่ก็ก่อไฟที่นี่แหละเชฟตัวหนึ่งก็พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาย่างเลยเอาตะแกรงลงไฟแรงนิดนึงเริ่มจะเอาทำลงก่อนเลยช่วงโควิดแล้วคือหาได้ก็ต้องหาย่างอะไรก็ได้ก็ต้องย่างกินตามเกิดแถวบ้านมีริมแม่น้ำแล้วก็ในกุ้งแม่น้ำดูดิตัวนี้เป่งๆเลยเป็นการเอาตัวรอดนะครับไม่ใช่การป่านะแต่เป็นเอาตัวรอดจากการกักตัวไม่มีอะไรจะกินเป็นงานสวยงามนี่วันอาทิตย์นะริมแม่น้ำปิงเขาก็จะมีคนมาตกปลากันบ้านระหว่างที่รอเราก็จะมาทำน้ำจิ้มกันนะครับส่วนผสมของน้ำจิ้มไอ้สองตัวนี้ทำอะไรครับหกมาเองกระเทียมนะครับกระเทียมไทยใส่ลงไปจะทำแบบเรียวๆนะกระเทียมไทยแล้วก็ขี้หนูชอบแค่ไหนก็เราก็ไม่ต้องมาสอนกันแล้วนะว่าน้ำจิ้มสามรสน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยทำกันเลยช่องหรือ YouTube อะไรนี้เขาก็มีวิธีการสอนอยู่แล้วชอบพริกมาใส่เยอะชาวบ้านเขาจะแบบตกปลา
เรียงมันเป็นแม่น้ำปิงเลยครับเล่นวุ่นวายจริงพอหรือยังจะเล่นพอหรือยังสีสันน่าทานมากครับตีนะตีไหมตีไหมเดี๋ยวเจอมีดเดี๋ยวเจอมีดยากไปเราก็รสติดชูรสไปผงชูรสนิดหน่อยให้ผมหน่อยร่วงต่อไปก็น้ำตาลใส่เลยปลาสูตรมันไม่มีอะไรผิดอะไรถูกนะอยู่ที่ความพอใจเราก็ชิมมาการทำน้ำจิ้มโน่นนั่นนี่ก็มะนาวแม่น้ำปิงหลังบ้านนี่ก็เงียบสงบมากครับสำหรับนั่งตกปลาชิวๆแล้วก็ซื้อน้ำพริกหวยเย็นๆมานั่งกินด้วยได้เดี๋ยวค่อยชิมเอาง่ายๆ
เริงเห่าทุกอย่างยกเว้นโจรนี่กระดิกหางดิ๊กเข้าไปกุ้งเราก็เริ่มตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วสุกทุกชิ้นเราจะเริ่มจากกุ้งกันก่อนเลยโอ้ยังร้อนๆอยู่เลยนะสดกุ้งนี่ถือไซส์ใหญ่มากเลยนะครับท่านผู้ชมเป็นกุ้งแม่น้ำแม่เนื้อน่าจะหวานลองดูจะน้ำจิ้ม3 รสไปเต็มสดมากหวานมากแกะไว้ก่อนร้อนวิธีไปกินกุ้งเผาบุฟเฟ่นะตามที่ร้านหมูกระทะร้านกุ้งเผาอะไรต่างๆที่เป็นบุฟเฟ่กินให้คุ้มนะก็แกะเผาเสร็จแล้วแกะไว้ทิ้งไว้เลยทุกตัวเย็นไว้แล้วก็จะกินได้เยอะเนี่ยพวกปูพวกกุ้งหอยโอ้โหดูท่านผู้ชมเยิ้มๆเลยมันจะมีไข่หน่อยซัดกุ้งต่อเดี๋ยวเราจะปิดท้ายด้วยปลาหมึกนะปลาหมึก ตอนนี้ย่างอยู่มันจะมีขี้กุ้งอยู่นิดหน่อยออกด้วยโอเคกิน3 รสอันเกียบมาลองหัวกุ้งบ้างต้องมาลุ้นนะว่ามีมันไหมตัวนี้ก็มีมันนิดเดียวจิ้มเข้าไปกัดเข้าไปทั้งคำเลยมันมากแล้วก็ย่างปลาหมึกไปด้วยย่างอยู่ข้างล่างคอยกลับมันเดี๋ยวมันไหม้โอเคปลาหมึกก็ใกล้ได้แล้วนะกุ้งตัวสุดท้ายมีอาหารทะเลที่ไหนมีอาหารทะเลที่ไหนก็มีแมงวันที่นั่นไอ้เหี้ยของคู่กันจริงคือมันกลิ่นมันข้าวนะมันดึงดูดแมลงวันมาบ้าง
เนื้อยังแน่นๆอยู่นะหัวมันจะหัวปั๊บโอ้โหดูมันท่านผู้ชมหนึ่งคำเสียงปลาหมึกระบาดบอกเลย อย่าให้ผมได้แท้หมาร้องไห้อ่ะกินกระดูกอ่ะพวกกินเล้งกินแล้วบอกเลย ไม่เดินทางหมาเอาหัวตัวสุดท้ายจัดไปคำโตกุ้งมันสดยังไงมันก็หวานนะยังมีมันอีกนิดนึงโอเคผมว่าปลาหมึกเราน่าจะได้แล้วคือถ้าย่างนานกว่านี้มันก็จะแห้งไปไม่อร่อยตอดมันวิธีกินกระดองปู กินให้คุ้มมันมากถือว่ามันไม่เยอะนะถึงคิวปูกินอาหารทะเลมือมันต้องเลอะนะถึงจะอร่อยถ้ามามัวแบบว่าห่วงสกปรกนู่นนั่นนี่มันไม่ถึงรสชาติว่างั้นไปแกะไปเนี่ยเขาเรียกแกะนมปูแล้วกันเสียดายเนื้อท่านผู้ชมปึ๊บปูท่านผู้ชมอีกนิดนึงอร่อยเยี่ยสดมากกินทุกส่วนนะ
ขาเขยผมกินหมดเสียดายกินนะทะเลมันเลอะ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 ทุยเลอะเลอะหน่อยนะสุดยอดหวานจริงหวานจังครึ่งหนึ่งเลอะหมดแล้วชิบหายนี่มันก็เหมือนกับแมลงสาบอะนะกุ้งกับปูเหมือนแมลงสาบที่อยู่ในทะเลถ้าใครกลัวแมลงสาบนะเราก็ต้องช่วยกันกินมันให้หมดเนื้อปูเนี่ยถ้ามันสดนะมันหวานจริงนะไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็ยังได้เลยอร่อยมากมาลุยหวานมากโอเคขาเดี๋ยวเขาไปสังหารทีหลังเดี๋ยวมันเยอะเสียนาฬิกาในการแกะเรามาลองปลาหมึกแม่น้ำปิงกันดูเป็นไงบ้างชิมดูหวานเต็มคำมากอย่างผมอะซื้อไปกินบ้านเป็นกิโลเงี้ยไม่คุ้มต้องกินร้านบุฟเฟ่ต์ขนาดไปร้านไหนอะร้านนั้นร้องไห้อะบอกแค่นั้นวันนี้หนวดแบบเกรียมลองหนวดมั้งโอ้ยร้อนมาทีหลังฉ่ำมากมาลุย
เย็นแล้วชาวบ้านก็เริ่มมาเรื่อยๆ6 ชิ้นใหญ่เต็มคำมากเม็ดอะไรไม่รู้เหมือนลูกกระตาเหมือนปากมันอะไรสักอย่างมันว่าเอาออกผมไม่กินเขาบอกว่าปากปลาหมึกเนี่ยมันคนชอบกินอร่อยมากผมไม่กินไม่ชอบโอเคชิ้นสุดท้ายคาโมโรดวิดกูดสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันเอาชีวิตรอดตกกุ้งตกปูตกปลาหมึกที่แม่น้ำปิงหลังบ้านถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นิดนึงเพื่อที่จะทำคลิปต่อไปให้ออกมาดูกันเดี๋ยวปิดท้ายเดี๋ยวจะพาไปเดินไปดูบรรยากาศที่ชาวบ้านเขาตกปลา